ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำครีมทางครับนี่นะครับหัวมันหักไปแล้วนะครับมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับซื้อมาก็ราคาก็100 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาแปลงหัวมันนะครับให้ใช้งานได้นะครับเรามาดูกันเลยครับว่าจะทำยังไงนะครับไปกันเลยนะครับ